เด็กๆนั่งลงก่อนค่ะ เดี๋ยวอีก5 นาทีเนี่ยเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะนั่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อยห้ามส่งเสียงดังด้วยเดี๋ยวครูมาค่ะเดี๋ยวมานะลูกเหมือนเสียงผู้หญิงเลยหยุดนะเพลินปล่อยเพลินนะ อย่าแกล้งเพลินนะ ไม่งั้นเราจะฟ้องครูขอบใจนะนดแล้วเขาแกล้งเธอทำไมอ่ะ ก็2 คนนั้นน่ะมาล้อเราว่าเราไม่มีแม่ แล้วเราอ่ะก็แอบเอางูปลอมไปใส่ในกระเป๋ามันเปิดเจอแล้วฉี่แตกเลยอ่ะ ไปดูดาวกันนดโอเค เป็นอะไรหรือเปล่านดวันนี้แม่เราขึ้นศาลกับพ่อวันแรก ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกพ่อเราเก่งช่วยแม่เธอได้อยู่แล้ว แต่เราอยากให้พ่อแม่มาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมอ่ะอยู่ด้วยกันแต่ไม่รักกัน ก็ไม่มีความสุขหรอกเหมือนพ่อกับแม่เราไงแล้วตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันเธอมีความสุขมากกว่าหรอก็ไม่นะแต่ก็ไม่ต้องได้ยินพ่อแม่เสียงดังใส่กันแต่ว่าพ่อแม่เราไม่เคยเสียงดังใส่กันเลยนะเขาแค่ไม่ทำให้เธอเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้เราเห็นข้างนอกมีห้องย้อนเวลาเราคิดว่าเราย้อนเวลาได้จริงไหมไม่จริงหรอกไม่เห็นมีใครทำได้เลยแต่เราอยากทำได้อะเราไม่อยากให้พ่อแม่ทะเลาะกันอะคุณทราบหรือเปล่าครับว่าหลังจากที่ภรรยาคุณคลอดลูกเธอมีอาการป่วยทราบครับ หลังคลอดบัวมีอาการซึมเศร้าผมเป็นคนพาบัวไปหาหมอเองครับแต่คนแรกที่รู้ก็ไม่ใช่คุณใช่ไหมครับทั้งที่คุณอยู่ใกล้ชิดเธอที่สุดอยู่กับเธอทุกวันแต่คุณกลับไม่สังเกตเห็นจนกระทั่งมีคนมาบอกคุณ
มเองจะร้องไห้ทำไมอะแก นี่แกดูฉันนะ แต่งงานมาตั้งนานแล้วยังไม่มีลูกเลยอะนี่จนสามันท้องแซงฉันไปแล้วอะ ก็เขาบอกว่าน้ำนมแม่ดีที่สุดไง แล้วทำไมฉันถึงให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกไม่ได้เนี่ยดูดิ ลูกร้อง ฉันก็ไม่รู้ว่าลูกเป็นอะไร ขนาดฉันอ่านหนังสือทุกเล่ม อ่านข้อมูลในอินเทอร์เน็ตทุกอย่างแล้วแต่ฉันก็ยังเป็นแม่ที่ไม่ได้เรื่องอยู่ดี เอานะบัว ใครบอกอะว่าพอเรามีลูกแล้วอะผู้หญิงทุกคนก็จะพร้อมเป็นแม่เองอะทำไมฉันไม่เห็นรู้สึกแบบนั้นเลยอะ บัวมันก็แค่คำพูดสวยๆที่ไม่ให้คนเขากลัวการเป็นแม่ มันไม่มีอยู่จริงหรอกแก อืมต้องคิดมากนะบัวนะ เดี๋ยวมันก็ดี บัวไม่เอาดิ บัวฉันว่าแกกำลังป่วยว่ะ เดี๋ยวฉันจะบอกเมธให้พาแกไปหาหมอนะ เท่าที่หมอได้คุยกับคุณแม่เนี่ยคุณแม่น่าจะมีอาการของโรคซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ เดี๋ยวนะครับแล้วมันเกิดขึ้นได้ไงครับอยู่ดีภรรยาผมจะเป็นได้ไง โรคซึมเศร้าหลังคลอดเกิดได้จากหลายสาเหตุค่ะ เช่นระดับฮอร์โมนที่ลดลงอย่างรวดเร็ว เพราะระหว่างที่คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยฮอร์โมนในระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิงจะเพิ่มขึ้น10 เท่า แล้วพอคุณแม่คลอดน้องฮอร์โมนก็จะลดลงทันที เคยได้ยินคำว่า baby blues ไหมคะ ค่ะ เคยอ่านเจอในหนังสืออะค่ะ baby blues จะเป็นอาการที่เกิดขึ้นกับคุณแม่หลังคลอดทุกคนนะคะ เป็นแล้วก็หายเอง แต่ก็มีเหมือนกันค่ะ1 ใน 10ของคุณแม่ที่เป็น baby blue เนี่ยที่จะมีอาการซึมเศร้าหลังคลอด แต่ปัจจัยภายนอกก็มีผลนะคะ อย่างเช่นสามี คนรอบข้างที่กดดัน สังคม สิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจ หรืออาการป่วยของลูก เพราะได้ยินว่าน้องคลอดก่อนกำหนดใช่ไหมคะ ใช่ครับปนุษย์เนี่ยเขาต้องนอนอยู่ในตู้อบ2 เดือนนะ2 เดือนครับ นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณแม่เครียด แล้วก็เป็นกังวลว่าจะเลี้ยงลูกได้ไม่ดีนะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามีทางรักษาให้หายได้ไหมคะ ได้ค่ะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะแรกๆเนี่ยเดี๋ยวหมอจะนัดคุณแม่มาคุยทุกอาทิตย์นะคะ แล้วก็จะให้ยาต้านซึมเศร้าที่ไม่มีผลกับการให้นมบุตร แต่หลังจากนี้คุณพ่อก็ต้องดูแลคุณแม่ไม่ให้เครียด แล้วก็อย่าปล่อยให้รับมือกับภาวะการเครียดจากการเลี้ยงลูกคนเดียวนะคะ ครับ เธอมันคือรักทำไมต้องพยายามเธอมันคือรักทำไมต้องพยายามเธอมันคือ แกเลี้ยงลูกจนเป็นบ้างั้นเหรอ บัวเขาไม่ได้เป็นบ้าแม่แต่มันเป็นอาการซึมเศร้าหลังคลอดเข้าใจไหมนี่หมอเขาก็บอกนะว่าผู้หญิงทุกคนก็มีสิทธิ์เป็นทั้งนั้นนะครับ แล้วทำไมแม่ไม่เห็นเป็น ฮะ หลังจากที่พ่อแกตาย ฉันก็เลี้ยงแกคนเดียวมาตลอด ทำไมฉันไม่เห็นเป็นซึมเศร้าอะไรเลยที่สำออยหรือเปล่า ถ้าหมอเขาบอกผมอย่างนั้นนะแม่ เอาเป็นว่าแม่พอจะมีเวลาไหมครับ มาดูแลหลานหน่อยเวลาที่บัวเขาต้องไปหาหมอ แล้วทำไมแกไม่เลี้ยง เพราะผมต้องทำงานหรือเปล่าวะ แล้วมันใช่หน้าที่ฉันหรือเปล่าล่ะ เมธคะ ถ้าคุณแม่ไม่ว่างก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวบัวหาคนอื่นมาช่วยดูลูกเอง จะบ้าหรือไง จะให้ใครมาดูหลานฉันได้ยังไงฮะ แม่ อ่ะ เดี๋ยวแม่ดูให้ก็ได้ แค่ตอนที่แม่บัวไปหาหมอเท่านั้นนะ โอเค อ่ะแล้วรีบๆหายล่ะ อย่าให้คนอื่นต้องเดือดร้อนนาน หลังจากนั้นแม่ของโจทย์ก็มาช่วยจำเลยเลี้ยงลูก แต่กลับยิ่งทำให้จำเลยเครียดหนักกว่าเดิม สุดท้ายหมอต้องแนะนำวิธีทำให้จำเลยหายเครียดด้วยการจดบันทึกพัฒนาการเติบโตของลูก เก่งมาก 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 เก่งมาก
จ้าบัว เมธคือเมื่อกี้เนี่ยโน้ตเขาฝึกเดินอยู่แล้วอยู่เขาก็เรียก เข้าประชุมอ่ะ เดี๋ยวกลับมาแล้วค่อยคุยกันนะ ค่ะโน้ตไหนแม่ขออีกทีได้ไหมลูกเมื่อกี้โน้ตเรียกว่าไงนะโน้ตเรียกแม่ใช่ไหมโน้ต สุดท้ายคนที่ทำให้ภรรยาคุณหายป่วยและกลับมาเป็นปกติได้ก็คือลูก ทั้งที่ควรจะเป็นสามีอย่างคุณ คนที่บกพร่องในหน้าที่ก็คือคุณไม่ใช่จำเลย ผมมาคำถามครับ ช่วงที่จำเลยป่วย คุณเคยสังเกตเห็นไหมครับว่าเธอมีอาการอารมณ์แปรปรวน เบื่ออาหาร นอนไม่หลับ และแอบร้องไห้แบบไม่มีสาเหตุ เห็นครับ ผมคิดว่ามันเป็นสภาวะหลังคลอด คือเหมือนกับว่าบัวเนี่ยเขามีอารมณ์แล้วก็อาการเซนซิทีฟ นี่เป็นรายงานทางการแพทย์ ที่ระบุว่าภาวะซึมเศร้าหลังคลอด เกิดจากความไม่สมดุลของสารสื่อประสาทที่ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานในร่างกาย มาจากหลายสาเหตุ เช่น พันธุกรรม ความผิดปกติของฮอร์โมน หรือพฤติกรรมของคนไข้ และอาจไม่เกี่ยวข้องกับความเครียดจากภายนอกเลย นั่นหมายความว่าอาการป่วยของจำเลยอาจไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโจทย์ในทางกลับกันสามีบางคนอาจไม่สามารถทนอยู่กับภรรยาที่มีโรคนี้ได้ แต่โจทย์กับเลือกที่จะอยู่ดูแลจำเลยและลูกอย่างดีที่สุด เท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้ ผมหมดคำถามครับ หลังจากที่จำเลยลาออกจากงานมาเลี้ยงลูก คุณก็ไม่เคยช่วยเธอเลี้ยงลูกเลยถูกต้องไหมครับ ผมต้องทำงานครับ ก็จริงครับว่าบัวเนี่ยเขาต้องเลี้ยงลูกอย่างหนัก แต่นั่นมันก็ช่วง 3-4 ปีแรก พอที่นดเริ่มเข้าโรงเรียนแล้วเนี่ย บัวเขาก็อยู่บ้านเฉยๆ ไม่ได้เหนื่อยอะไรมาก ผู้ชายส่วนใหญ่คิดแบบนี้แหละครับ แต่มาดูกันว่าอยู่บ้านแล้วเหนื่อยไหม ผมขออนุญาตอ่านบันทึกประจำวันของคุณบัวบงกฎซึ่งยื่นไว้เป็นหลักฐานในคดี ถ้าผมอ่านผิดตรงไหน ค้านผมได้เลยนะครับ 5:00 ตื่นนอน 5:30ทำอาหารเช้าให้ลูก 6 โมงปลุกลูกไปโรงเรียน 7 โมงขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียน 9 โมงไปจ่ายตลาด 11 โมงกลับมาซักผ้าทำความสะอาดบ้านทำงานบ้าน 4 โมงไปรับลูกที่โรงเรียน 5 โมงพาลูกไปหาหมอ 6 โมงเย็นกลับมาทำอาหารเย็นให้ลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ เด็กชายประนด การที่โจทย์ทำงานนอกบ้าน ไม่ได้หมายความว่าจำเลยที่อยู่บ้านจะไม่เหนื่อย ตรงกันข้ามเธอมีความเครียดที่ไม่สามารถระบายให้ใครฟังได้ ซึ่งสาเหตุนั้นก็เกิดมาจากการกระทำของโจทย์เองด้วย ผมหมดคำถามครับ โจทย์เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าวันๆที่โจทย์ออกไปทำงาน โจทย์ต้องทำอะไรบ้าง ได้สิครับทุกๆวันเนี่ยผมก็ตื่นประมาณ5:00ครับทำธุระอะไรเสร็จก็ต้องรีบขับรถออกไป เพื่อที่จะไปถึงที่ทำงานให้ทัน8 โมง พอถึงแล้วเนี่ยผมก็ต้องมานั่งเคลียร์เอกสารเก่าๆให้มันเสร็จเรียบร้อย ก่อนที่จะประชุมต่อช่วงบ่าย แต่ว่าบางวันเนี่ยก็ต้องมีออกไปข้างนอกเพื่อไปติดต่อหน่วยงานต่างๆจนบางครั้งแทบจะไม่มีเวลาที่จะได้กินข้าวกลางวันเลยด้วยซ้ำ
ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยก็ต้องกลับเข้ามาเพื่อประชุมต่ออีกประมาณอย่างน้อย3 ชั่วโมง หลังจากเสร็จงานก็ไม่ได้ไปไหนครับขับรถกลับบ้านเลย แต่กว่าจะถึงบ้านเนี่ยก็รถติดอย่างน้อยก็2-3 ชั่วโมง แค่ฟังก็เหนื่อยแทนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่โจทย์กลับถึงบ้านแล้ว ไม่สามารถช่วยภรรยาดูแลลูก หรือแบ่งเบาภาระที่บ้านได้ ก็ไม่ใช่ความผิดของโจทย์ ผมหมดคำถามครับ คุณวินคะ ฉันถามตรงๆนะคะ เมื่อเช้าที่ซักเมฆเนี่ย ถือว่าเราแพ้เขาไหมคะ ผมว่าเสมอกันนะครับ เพราะมีทั้งเรื่องที่เขาโดนเราตีตก แล้วก็เรื่องที่เขาค้านเราขึ้นมาได้พอๆกัน เดี๋ยวช่วงบ่ายจะเหลือพยานโจทย์อีกแค่คนเดียว ผมคิดว่าผมน่าจะทำให้พยานคนนี้ถูกตีตกได้คุณบัวไม่ต้องเครียดนะครับ คุณรู้ได้ไงคะว่าฉันเครียด ผมทำคดีแบบนี้มาเยอะครับ มีหลายคู่ที่โกรธแล้วก็ด่านกลางศาล แล้วก็มีหลายคนที่นิ่งเงียบ คิดว่าเป็นความผิดตัวเอง แบบคุณครับ ฉันก็แค่ เศร้านิดหน่อยนะคะ แม่บอกว่าเขาไม่มีความสุขในชีวิตแต่งงาน มันเหมือนกับว่า15 ปีที่อยู่มาด้วยกัน ฉันคิดไปเองคนเดียวว่าชีวิตคู่ของเรามีความสุขดี บัวเมนมันก็ต้องพูดให้ตัวเองดูดีดูน่าสงสารปะวะ แต่มันก็ไม่แน่นะสา ฉันเคยสงสัยตัวเองนะว่าฉันจะเป็นแม่ที่ดีได้ไหม แต่พอฉันพยายามเป็นแม่ที่ดี ฉันก็กลับเป็นภรรยาที่ดีให้สามีไม่ได้ มันก็ไม่ใช่ผัวที่ดีเหมือนกันแหละ ในศาล คนที่ตัดสินคุณบัวได้มีคนเดียวเท่านั้นนะครับ คือผู้พิพากษา แล้วต่อให้ศาลตัดสินว่ายังไง ผมก็เชื่อนะครับ ว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทกับชีวิตคู่ของคุณที่ผ่านมา มันดีที่สุดแล้วครับ กิน อ๋อ แตงกวาดอง เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนให้ครับ ไม่เป็นไรค่ะ ที่สั่งแบบไม่ใส่แตงกวาดองค่ะ เอาวะ อย่างน้อยขึ้นศาลครั้งเนี้ยบัวก็ไม่ได้เป็นคนที่ยอมอะไรง่ายเหมือนเดิมอีกแล้ว ทานค่ะ ครับผม สวัสดีค่ะแม่ ไม่ต้องไหว้ฉันหรอก เพราะเธอไม่ใช่ลูกสะใภ้ฉันแล้ว ที่โบไหว้ไม่ใช่เพราะเป็นสะพ้ายแต่เพราะแม่เป็นผู้ใหญ่อายุมากกว่า ความแก่มันได้มาฟรีนะบัว ถ้าทำตัวไม่น่าเคารพไม่น่านับถือ ก็ไม่ต้องไปไหว้หรอก สินเสมอกันดีจริง ๆ เลยนะ อยากพูดอะไรก็พูดไป วันนี้ฉันจะทำให้ทุกคนเห็นว่าเธอเป็นเมียที่ไม่ได้เรื่องอ่อนแอ สร้างแต่ปัญหา แล้วก็ชอบขวางความเจริญของผัว เธอมันคือ
หนูลิน ปวีนาครับ ผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าให้แต่งตัวธรรมดาไม่ต้องดูดีมาก นี่ดูดีน้อยที่สุดแล้วนะคะ ใจคอจะให้แต่งตัวซ้อมๆมาขึ้นศาลได้ยังไง ต้องให้เกียรติสถานที่เขาหน่อยสิคะ แต่ผมอยากให้ศาลเห็นว่า คุณคือแม่ผัวที่น่าสงสาร ถูกลูกสะใภ้กดขี่จนเป็นทุกข์นะครับ เรื่องนั้นน่ะไม่ต้องห่วงค่ะ ฉันทำให้ศาลเชื่อได้แน่นอน อย่าลืมที่ซักซ้อมกันไว้นะครับ พูดเท่าที่ผมถาม ค่ะ ฮัลโหล สวัสดีครับเจ้าสัว ผมมีเรื่องให้ท่านช่วยครับ พยานรู้จักกับจำเลยมานานแค่ไหนแล้วครับ เกือบ10 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ตอนที่ลูกชายพาเขามาแนะนำ จากที่รู้จักมา พยานเห็นว่าจำเลยเป็นคนยังไงครับ ภายนอกก็ดูเรียบร้อยอ่อนหวานดีค่ะ แต่พอผ่านไปอ่ะก็แสดงท่าแท้แม่บัวเนี่ย เห็นแก่ตัวค่ะ คิดถึงแต่ตัวเองเขาไม่เคยคิดถึงความสุขของสามีเลยค่ะเขาทิ้งขว้างให้ลูกชายฉันน่ะอยู่ต่างจังหวัดเพียงลำพังส่วนตัวเองอ่ะก็มาเสวยสุขอยู่ที่กรุงเทพโถน่าสงสารเหลือเกินแม่ แล้วจำเลยได้ทำอะไร ให้พยานคิดว่าโดนดูหมิ่นเหยียดหยามครับ บัวมงกฎไม่เคยให้ความเคารพฉันเลยค่ะ เมื่อกี้เจอกันน่ะก็แทบจะชนฉันกระเด็น แล้วเวลาที่ฉันไปหาหลานเนี่ยนะคะ ก็ไม่ยอมให้ฉันเข้าใกล้หลานน่ะหนักนี่ยิ่งหนักเลยค่ะโอ้ยด่าประชดประชันฉันทุกคำว่าฉันเนี่ยแก่กะโหลกกะลารอวันใกล้ตาย จนฉันยังไม่กล้าโผล่หน้าไปหาหลานเลยค่ะ คิดดูสิคะฉันแก่ผมงอกเนี่ยความสุขเดียวที่มีก็คือหลาน แต่กลับโดนสะใภ้กีดกันไม่ให้เจอ ลูกชายฉันน่ะต้องอยู่กับผู้หญิงแบบเนี้ยโอ้ยมีแต่จะทุกข์ใจไปตลอดชีวิตค่ะ ครับ ผมหมดคำถามครับ ทำไมถามคำถามแม่ผมแค่นี้ แม่คุณตอบคำถามโอเวอร์ไปหมด เกินให้พูดเยอะกว่านี้ จะดูไม่สมจริง ชุดพยานสวยดีนะครับ ไม่ทราบว่าซื้อจากที่ไหนล่ะครับ ขอค้านครับทนายจำเลยถามนอกประเด็นครับ คำถามนี้เกี่ยวข้องกับคำเบิกความของพยานโดยตรงครับ ศาลอนุญาต พยานตอบคำถามด้วย ฉันจำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้ เพราะว่าพยานไม่ได้เป็นคนซื้อชุดนี้เองใช่ไหมครับ แล้วใครเป็นคนซื้อให้พยานครับ ลูกสะใภ้ ช่วยตอบเสียงดังๆด้วยครับ ว่าจำเลยเป็นคนซื้อชุดนี้ให้พยานใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ นี่เป็นหลักฐานว่าจำเลยซื้อชุดนี้ให้เป็นของขวัญวันเกิดกับพยานเมื่อเร็วๆนี้ ถ้าลูกสะใภ้เกลียดชังดูหมิ่นให้ร้ายแม่สามีอย่างที่พยานบอก แล้วทำไมจำเลยถึงยังซื้อของขวัญราคาแพงๆให้กับพยานอยู่เลยล่ะครับ ขอค้านครับ การที่จำเลยซื้อของขวัญให้กับพยานในวาระพิเศษ ไม่ได้หมายความว่าจำเลยจะประพฤติตนดีกับแม่สามีครับ ถ้าอย่างนั้น นี่แหละครับ หลักฐานบัญชีที่จำเลยโอนเงินให้พยานในช่วง1 ปีที่ผ่านมา มีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่น ทุกครั้งที่พยานร้องขอจำเลยไม่เคยปฏิเสธ แบบนี้จะเรียกว่า
จำเลยประพฤติตนดีกับแม่สามีได้หรือไม่ครับ ดียังไงคะ ถึงแม่บัวจะให้เงินฉันก็จริงแต่ว่าก็ไม่ได้เต็มใจให้อ่ะ แล้วทุกครั้งก็ชอบบ่นนู่นบ่นนี่โอ้ยหนักๆเข้านี่ก็มีด่าฉันด้วยอ่ะ ด่าว่าอะไรครับ ก็เรื่องเล่นไพ่อ่ะ สรุปว่าพยานเอาเงินที่ได้จากคุณบัวบงกฎไปเล่นการพนันถูกต้องไหมครับ ฉันก็แค่เล่นเพื่อฝึกสมองกลัวเป็นอัลไซเมอร์นะคะ แต่ว่ามันก็คนละเรื่องกับที่ฉันถูกลูกสะใภ้ดูหมิ่นเหยียดหยามนะคะ ผมมีคำถามครับ แม่ อะไรกันอ่ะ แม่กลับไปเล่นแล้วทำไมไม่บอก ผมบอกแล้วใช่ไหมครับ ว่ามีอะไรให้บอกผมให้หมด ถ้าผมรู้ก่อน ผมจะได้ไม่ส่งคุณป้าขึ้นเป็นพยาน ก็ฉันไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวด้วยนี่นุลิน แม่ขอโทษด้วยนะลูก บัว แม่ไปขอเงินคุณแล้วทำไมคุณไม่บอกผมอ่ะ ก็แม่คุณไม่ให้บอกไงถ้าบัวบอกแม่คุณก็ต้องว่าบัว แล้วคุณก็ต้องไปทะเลาะกับแม่คุณอีก ก็เลยจะปล่อยให้แม่ผมกลับไปติดการพนันอย่างเงี้ยเหรอ ผมว่าการกระทำของแม่คุณไม่ได้เกี่ยวกับคุณบัวนะครับ อันนี้มันเรื่องของครอบครัวอย่าเพิ่งยุ่งได้ไหม ก็ไหนคุณบอกเองไงว่าครอบครัวเรามันมีมาตั้งนานแล้ว ลืมแล้วเหรอ คุณพาวินก็เป็นทนายของบัว เขาพูดแทนบัวก็ถูกแล้วนี่คะแม่ตัวเองอะผีพนันเข้าสิงเองจะมาว่าคนอื่นได้ไง สา ถ้าบัวมันจะผิดอะมันก็ผิดอยู่อย่างเดียวเนี่ยคือมันเลือกผัวผิดเลยได้แม่ผัวแบบนี้แถมมาด้วยไง น้องพี่ยินดีด้วยนะ ว่าที่แม่ผัวดี ฉันอยากให้แม่ผัวเธอมาเห็นเธอตอนนี้จัง จะได้รู้ว่าลูกสะใภ้แย่แค่ไหน ไม่มีแม่ผัวค่ะ เวลาเลือกผัวเนี่ยหนูก็เลือกแบบว่า แม่ตายกำพร้า แม่ครับ ท่าน สวัสดีครับคุณบัว ค่ะ สวัสดีครับคุณลิง ขอบคุณมากนะครับท่านที่อุตส่าห์สละเวลามาให้ทำให้ท่านลำบากหรือเปล่าครับ ไม่หรอกครับ ตอนที่เจ้าสัวโทรไปผมประชุมที่กระทรวงเสร็จพอดี นี่ท่านมาเป็นพยานให้กับแม่เหรอคะ โอ้ยคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองคนดีจริง ๆ เลย งั้นเชิญท่านไปนั่งพักข้างในก่อนค่ะ เชิญค่ะ มาค่ะเชิญค่ะ ยังพอมีเวลาไปซื้อยาดมนะเกือบเป็นลม คุณช่วยเล่าเรื่องผู้ว่าให้ผมฟังด่วนเลยครับ เธอมันคือรักทำไมต้องพยายามเธอมันคือรัก พยานเป็นหัวหน้าของโจทย์ทำงานใกล้ชิดกัน พยานช่วยอธิบายหน่อยครับว่าโจทย์เป็นคนยังไง รองเมธเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงครับ ตั้งใจทำงาน ในเวลาราชการเขาก็ทุ่มเทเต็มที่ พอวันหยุดก็ออกไปพบปะกับชาวบ้าน คอยช่วยเหลือพวกเขาภาระหน้าที่ของรองเมธนี่หนักหนามากนะครับสำหรับผมรองเมธเป็นลูกน้องที่ดี เรื่องชีวิตส่วนตัวเขาก็เป็นสามีที่ดีนะครับ คอยให้ความรักดูแลเอาใจใส่ลูกเมียเป็นอย่างดี ผมไม่ค่อยเห็นใครที่ทำได้ดีอย่างเขา พยานช่วยเล่าถึงภรรยาของโจทย์ด้วยครับ ว่าเธอเป็นคนยังไง คุณบัวบงกฎตอนที่ย้ายมาอยู่ที่วสันต์บุรีแรก
ผมยังมองว่าเธอน่าจะเป็นหลังบ้านที่ดีให้กับรองเมธได้ เพราะว่าเธอสุภาพอ่อนโยน แต่ว่าพออยู่ไปสักระยะหนึ่งผมก็เห็นว่าเธอไม่ค่อยเป็นมิตรครับ มีชาวบ้านหลายคนเนี่ยมาบ่นให้ฟังว่าเธอยิงไม่ยอมคบใคร จนหลังๆนี้ชาวบ้านเริ่มลุกลามไปมองรองเมธไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แล้วชีวิตของโจทย์ที่ต้องอยู่วสันต์บุรีเพียงคนเดียว หลังจากที่จำเลยกลับมากรุงเทพแล้วล่ะครับ รองเมธโหมงานหนักมากครับทำงานหนัก แล้วพอไม่มีภรรยาคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆเนี่ยเขาก็คงเหนื่อยใจอะครับ เหนื่อยหนักเข้าไปอีก มีครั้งหนึ่งเขาโหมงานหนักมาก ถึงขนาดล้มป่วยเข้าโรงพยาบาลนะครับ ขอค้านครับท่าน เรื่องที่พยานบอกว่าโจทย์เข้าโรงพยาบาล ไม่มีหลักฐานมายื่นประกอบ ถือว่าเป็นเพียงแค่คำพูดลอยๆ ไม่สามารถนำมาใช้เป็นหลักฐานได้ครับ ศาลอนุญาตไม่ต้องบันทึกคำให้การเกี่ยวกับเรื่องอาการป่วยของโจทย์ แล้วหลังจากที่จำเลยกลับไปกรุงเทพพยานเคยเห็นจำเลยไปที่วสันต์บุรีบ้างไหมครับ ไม่เคยเลยครับ พูดตามตรงนะครับ ชาวบ้านแล้วก็คนในสารกลางเนี่ยเขาคิดว่ารองเมธหย่ากับภรรยาแล้วด้วยซ้ำ ผมหมดคำถามครับ โปรไฟล์ดีขนาดนี้คุณเผามันจะซับนิ้วเนี่ย ตอนที่จำเลยอยู่วสันต์บุรีกับโจทย์พยานได้ไปกินข้าวที่บ้านของโจทย์บ่อยๆใช่ไหมครับ อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งครับ แล้วจำเลยมีท่าทีเป็นยังไงบ้างครับ ก็ดูแลไปตามมารยาทนะครับ คือผมพอจะมองออกนะครับว่า ใครเต็มใจหรือว่าไม่เต็มใจให้เราไปที่บ้านเขาบ้าง คุณบัวเนี่ยเขาดูหงุดหงิดตั้งแต่ครั้งแรกที่พวกเราไปถึงบ้านครับ ผมรู้ว่าเธอไม่ค่อยชอบหน้าผมเท่าไหร่ คุณเจอคุณบัววงกฎครั้งสุดท้าย คือเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนถูกต้องไหมครับ ใช่ครับ ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับ ว่าเจอกันได้ยังไง ขอการครับ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้เลยครับ คำตอบของคำถามนี้ จะชี้ให้เห็นว่าจำเลยมีความรู้สึกไงกับพยานกับท่าน ศาลอนุญาต คุณบัววงกฎไปพบพยานเพื่อคุยเรื่องอะไรเหรอครับ เธอมาร้องเรียนเรื่องรองเมธผิดวินัยราชการครับ ถ้าอย่างนั้นจำเลยก็เห็นพยานเป็นที่พึ่ง ให้ความเคารพนับถือ ไม่ใช่ไม่ชอบหน้าพยานสิครับ มีคนไม่น้อยนะครับที่เข้าหาผมเพราะเห็นแก่ผลประโยชน์ และอยากให้ผมช่วยเหลือ ในกรณีของคุณบัวบงกฎเนี่ยเธอทราบดีครับว่าผมมีอำนาจหน้าที่ที่จะลงโทษรองเมธให้เธอได้ แต่พยานก็ไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเอง ให้กับจำเลยถูกต้องไหมครับ ผมเรียกรองเมธมาตักเตือนครับ แล้วเขาก็ไม่มีประวัติเสียหายอะไร พูดตามตรงนะครับ ในมุมมองของผู้ชายเนี่ยผมเข้าใจเขาครับ พวกเราทำงานหนักออกไปพบปะผู้คนมากมาย จะเหนื่อยจะเครียดแค่ไหนก็บ่นไม่ได้พอกลับมาถึงบ้านก็อยากจะมีกำลังใจสนับสนุนจากภรรยา แล้วต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้เนี่ยผมว่าต่อให้รักกันมากขนาดไหนก็คงหมดรักอะครับรองเมธอาจจะผิดก็คงจะผิดที่เขาไม่เด็ดขาดแต่แรก คุณคิดว่าสิ่งที่โจทย์ทำถูกต้องแล้ว ทั้งที่คุณก็ได้รับการร้องเรียนจากจำเลยถูกต้องไหมครับ ผมไม่ได้มีหน้าที่มาตัดสินว่าใครถูกใครผิดครับ ในความคิดของผมนะครับ ถ้าถึงขนาดที่ภรรยามาฟ้องร้องสามีของตัวเอง โดยไม่คิดคำนึงถึงอนาคตหน้าที่การงานของเขาแล้วเราก็ ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันต่อไปแล้วล่ะครับ การหย่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
จะไปเคลียร์คิวทำไมสาฮะไม่ว่างก็ไม่ต้องไป ไม่ต้องห่วงนะ นี่ ใครจะไปปล่อยให้แกโดนถล่มอยู่คนเดียววะ แต่ละคนนี่ก็หอมมาจากสวนสัตว์อุ๊ย เอาน่ะแค่นี้ก่อนนะ ฉันถึงบ้านละโน้ตโน้ตโน้ตลูกทำอะไรอะลูก ซักผ้าไงครับ แม่กลับมาก็ดีเลย จะได้ช่วยโน้ตตาก โน้ตซักผ้าเองเลยเหรอลูกโน้ตใช้เครื่องซักผ้าเป็นเหรอ ไม่เป็นหรอกครับโน้ตก็เลยเสิร์ชหาในเน็ต มันก็ไม่ยากนะครับ นะคะตากผ้าก่อนไหมครับ แม่ซักผ้าได้ไงอะครับทุกวัน ขนาดมีเครื่องมันก็ยังเหนื่อยเลยนะครับ แม่เก่งไง แล้ววันนี้ลูกไปทัศนศึกษาเป็นไงบ้างลูก สนุกดีครับ เจอเพลินด้วย ที่โรงเรียนเพลินก็พาไปเหมือนกันนะครับ โน้ตนี่ลูกเอาเสื้อพ่อมาซักด้วยเหรอ ครับ ลูกไปเอามาจากไหนอะ โน้ตเห็นพับอยู่ในห้องทำงานพ่อครับ พ่อผมเปลี่ยนแล้วก็ลืมเอามาใส่ตะกร้าครับ โน้ตโน้ตอยากเจอพ่อหรือเปล่าลูก นี่แม่บอกพ่อให้ได้นะ อยากเจอสิครับ แต่แม่ไม่ต้องบอกพ่อหรอกนะครับนุชก็อยู่ที่บ้านเราไม่ได้ย้ายไปไหน ถ้าพ่ออยากเจอ พ่อก็มาหานุชเองถูกอยู่แล้วเลยค่ะแม่ พูดจาเป็นผู้ใหญ่ โอ้ เชียวย แม่นุชผมยุ่งหมดแล้ว แล้วทำไมเราเลิกเรียนแล้วนี่ไหนเป็นหนุ่มแล้วเหรอเรา โอ้ยแม่นุชโตแล้วนะนุชไม่ใช่เด็กๆแล้วนะแม่ไอ้แม่พอแล้ว ไงเป็นหนุ่มแล้วกอดไม่ได้เหรอหอมใช่ไหมหนุ่มแล้วเหรอเอา แล้ววันนี้ที่ศาลแม่โอเคไหมคะ โอเค ไหวนะคะ ไหวครับลูก ขอบคุณนะ